ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนชั้นหนึ่งอยู่ไหนวะชั้นหนึ่งอยู่นี่ชั้นเจ็ดนู่นมันก็ต้องนู่นเลยขึ้นไปข้างบนนู่นเลยแต่ว่าดูสภาพทางแล้วมันคือยังสุดทางแล้วเนี่ยไม่มีทางขึ้นไปต่อหรือว่ามันจะต้องลงไปข้างล่างก่อนแวะหาของกินไหมแวะหาของกินแวะหาของกินครับหมูหันนี่ของกินโอ้หมูหันเรียกมันได้ยินนะทำไมมันไม่หันล่ะไม่ได้ยินถึงแล้วน้ำตกเจ็ดสาวน้อยง่วงแล้วเนี่ยเบื่อแล้วเนาะกว่าจะถึงเนาะโอ้โหแวะหลายที่แล้วเกินรถน้ำเป็นหน่อยเราควรแต่วนหาร้านเหล้าแวะตรงนั้นแวะตรงนี้ถึงแล้วตรงนี้เป็นที่จอดรถก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะเจอคาราวานนี่ด้วยเนี่ยช็อปเปอร์โอ้โหเสียงดังฟังชัดสำหรับ5 คนค่าเข้าสวัสดีครับเดินลงไปแล้วก็จะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วซึ่งไม่รู้ว่าเป็นชั้นที่เท่าไหร่มี7 ชั้นไม่รู้ว่าที่เราลงไปเนี่ยมันชั้นที่เท่าไหร่ครับใส่ขวดพลาสติกใส่กระเป๋ามาว่ะนี่บรรยากาศน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอันนี้เป็นชั้นที่1นะครับชั้นที่1วันนี้คงไม่ได้เดินขึ้นถึง7 ชั้นชั้นเดียวก็พอแล้วมันมี7 ชั้นแต่เขาว่ามันมี7 ชั้นมันยังถึงชื่อน้ำตกเจ็ดสาวน้อยไงโอเคแล้วนั่นไงกับนี่ชั้น 1 ชั้น 2นี่เลอ1 2 3 4 5 6 7แค่นั้นแหละจบแล้วอยู่ในที่เดียวเลยใช่ไหม7 ชั้นเนี่ยนี่มันมีทางขึ้นอีกเนี่ยห้องน้ำยานแห่งชาติ7 สาวน้อยได้มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ถึงแล้วน้ำตก7 สาวน้อยเรามาดูป้ายกันเราจะไปชั้น7ไปยังไงตอนนี้เราอยู่ตรงไหนชั้น1อยู่ไหนวะชั้น1อยู่นี่ชั้น7นู่นมันก็ต้องนู่นเลยขึ้นไปข้างบนนู่นเลยแต่ว่าดูสภาพทางแล้วมันคือยังสุดทางแล้วเนี่ยไม่มีทางขึ้นไปต่อหรือว่ามันจะต้องลงไปข้างล่างก่อนข้ามสะพานถ่ายเลยโซฟีไปให้น้องหน่อยมาตรงนี้เราจะต้องข้ามสะพานเพื่อจะขึ้นไปที่ชั้น7หรือเปล่าน้ำตก7 สาวน้อยชั้นที่1มีความสวยงามมากเลยทีเดียวครับ น
เดินลงไปเรื่อยๆทางนู้นน่าจะลึกทางนู้นน่าจะสูงอ่ะน้ำตกอะทางนู้นน่ะดูมันสูงยังไงไม่รู้ ไอ้นัดว่าให้นั่งให้รอมันก่อน อ๋อให้รอก่อนใช่ไหมสาวน้อยสองนี่ไงสาวน้อยสองตอนนี้ก็ถึงสาวน้อยสองไม่รู้ว่าใช่อันนี้ไหมอันนี้สองใช่ไหม ใช่ลงไปข้างล่าง สอง ไปข้างบนหนึ่งสองอ๋อเดินจากข้างบนลงข้างล่าง ข้างบนเป็นชั้นที่หนึ่งแล้วก็ถัดลงมาเป็นชั้นที่สอง3 4 5 6 7ลงไปข้างล่างบรรยากาศการก็มืดมีแต่ป่าครับบอกว่าตรงนี้น่าจะ3แล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะครับบรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวครับวันนี้พามาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอันนี้ชั้นที่3นะครับนี่น่าจะเป็นชั้นที่3แล้วอันตรายนะครับห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้กลับแล้วครับยังเดินไม่ทั่วเลยเสียดายมาก เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะต้องมาอีกสักครั้งนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ